คืนวันเพ็ญเดือน10บนยอดพระราชวังต้องห้ามกระบี่เดียวหยดโลหิตไซมึงซวยเสาะจะดวลกับเจ้านครเมฆขาวเอียบโกเซียเซียนเหินจากฟากฟ้าในโลกต้องไม่มีข่าวใดสามารถสั่นสะเทือนยุทธภพได้เท่ากับข่าวการต่อสู้ระหว่างสองจอมกระบี่แห่งยุคไปได้อีกแล้วทั้งสองไม่เคยมีความแค้นต่อกันแต่เหตุใดจึงต้องฟาดฟันกันถึงตายคำตอบคือเนื่องเพราะอาวุธที่พวกมันใช้คือกระบี่คำว่าสุดยอดมือกระบี่ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไซมึงซวยสอบถามเอียบโกเซียว่าท่านเรียนเพลงกระบี่เจ้านครเมฆขาวกล่าวว่าตัวเราคือกระบี่อย่างนั้นท่านทราบหรือไม่ว่าแก่นแท้ของเพลงกระบี่อยู่ที่ใดท่านลองบอกมาไซมึงซวยสอเน้นเสียงว่าอยู่ที่ความสุจริตเอียบโกเซียทวนคำคล้ายดังไม่เข้าใจไซมึงซวยสอกล่าวต่อมีแต่ความสุจริตธรรมจึงสามารถฝึกปรือเพลงกระบี่ถึงขั้นสุดยอดคนที่ปราศจากความสุจริตใจไม่คู่ควรกับการวิจารณ์กระบี่เจ้านครเมฆขาวพลันถามว่าท่านก็เรียนเพลงกระบี่ไซมึงซวยสอตอบว่าความรู้ไม่มีขอบเขตกระบี่ยิ่งไม่มีขอบเขตจำกัดเอียบโกเซียเงียบงันเนื่อนนานจากนั้นพลันกล่าวว่าท่านเมื่อเรียนเพลงกระบี่สมควรทราบว่าคนเรียนเพลงกระบี่เพียงสุจริตต่อกระบี่ไม่สุจริตต่อคนนี่คือภาพยนตร์เรื่องศึกชิงเจ้าศตวรรษ The Duel of the Century ดัดแปลงจากนิยายเรื่องเล็กเซียวหงตอนสองนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่สุดยอดนวนิยายกำลังภายในที่ได้รับความนิยมอีกเรื่องหนึ่งของโกเล้งออกฉายในปี 1981 กำกับโดย Chor Yuen สร้างโดย Shaw Brothers Studio นำแสดงโดยหลิวหยงรับบทเป็นเล็กเซียวหงเย่หัวรับบทเป็นไซมึงซวยเสาะป่ายเปียวรับบทเป็นเอียบโกเซียโดยเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อจากนี้เราจะยึดตามเค้าโครงจากนิยายต้นฉบับของโกเล้งโดยใช้สำนวนแปลของนนพรัตน์ซึ่งผู้จัดทำขอน้อมนำสำนวนการแปลบางส่วนของท่านมาใช้ด้วยความเคารพณนครหลวงอันเปี่ยมด้วยอำนาจในเช้าวันหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วงใบไม้กรอบแห้งปลิวไปตามแรงลมพัดพาเงาแห่งอำนาจเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันลี่อีปะหนึ่งในสองผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดแห่งนครหลวงกำลังเดินตรวจตราพื้นที่ในเขตอิทธิพลของมันตามกิจวัตรประจำวันมันมาพร้อมขบวนผู้ติดตามมากมายใบหน้าเย็นชาของมันไม่เผยความรู้สึกใดๆแม้จะอยู่ท่ามกลางความเงียบคล้ายพายุที่กำลังก่อตัวทันใดนั้นเสียงล้อรถม้าก็พุ่งมาพร้อมกับกลุ่มชายชุดดำและอาวุธหน้าไม้ครบมือท่ามกลางความตกใจของทุกคนและเมื่อรถม้าสีดำสนิทสองคันหยุดลงก็นำพากลิ่นอายแห่งความตายแผ่กระจายออกมาสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นบัดนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นคือการซุ่มโจมตีลีอีปักกลางเมืองหลวงในเขตอิทธิพลของมันเองเมื่อการโจมตีระรอบแรกไม่ประสบผลขณะที่ลีอีปักกำลังจะถูกระดมยิงด้วยธนูระลอกที่สองเล็กเซียวหงก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยชีวิตมันเอาไว้ได้ด้วยการใช้เหรียญอีแปะ2เหรียญซัดเข้าตัดสายธนูหน้าไม้ทั้ง28เส้นขาดสะบั้นเล็กเซียวหงเป็นยอดนักสืบแห่งยุทธภพมีความเก่งกาจทั้งในด้านของไหวพริบและปัญญามีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนมีดวงตาคมมองทุกอย่างทะลุปรุโปร่งและที่น่าจดจำก็คือคิ้ว4คิ้วมันคือหนวดบางเรียวยาวที่ตัดแต่งอย่างประณีตอยู่เหนือริมฝีปากคล้ายขนคิ้วอีกคู่ทำให้เขายิ่งดูมีเอกลักษณ์ชวนให้จดจำวิชาเอกคือดัชนีสัมพันธ์จิตใจเขาเป็นชายเจ้าสำราญรักการร่ำสุราชื่นชอบความงามของสตรีแต่ไม่หลงไหลอย่างโง่งมเขาเคยรักเคยผิดหวังเคยเจ็บปวดและทั้งหมดนั้นหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่มองโลกด้วยความเข้าใจเบื้องหลังการลอบสังหารครั้งนี้เป็นผลมาจากเกมเดิมพันมหาศาลที่เกี่ยวพันกับการประลองยุทธครั้งสำคัญระหว่างไซมึงซวยสอกับเอียบโกเซียในนครหลวงมีผู้ทรงอิทธิพลอยู่เพียง2 คนนั่นคือลีอีปักและโตทงหึงทั้งสองเดิมพันกันด้วยทรัพย์สินมหาศาลและเหนือสิ่งอื่นใดคือเขตอิทธิพลในนครหลวงผู้ชนะจะได้ครองนครหลวงทั้งหมดลีอีปักเดิมพันข้างไซมึงซวยเสาะโตทงหึงเดิมพันข้างเอียบโกเซียทุกผู้คนต่างวิจารณ์ว่าเอียบโกเซียต้องเป็นฝ่ายชนะอัตราต่อรองจากในตอนแรกแทง3จ่าย2ถูกปรับมาเป็นแทง2เอา1จนกระทั่งมีข่าวแพร่สะพัดว่าเอียบโกเซียได้ประลองกับทั้งเทียนนี้แห่งตระกูลทั้งในเสฉวนซึ่งเป็นเจ้าแห่งอาวุธลับและยาพิษจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโดนพิษร้ายแรง
ข่าวนี้ทำให้ราคาต่อรองในวงพนันพลิกผันอย่างรุนแรง จากที่เอฟโกเซียเป็นต่อกลับกลายเป็นไซมึงซวยเสาะพลิกกลับมาได้เปรียบทันที ฝ่ายที่ถือหางเจ้านครเมฆขาวต่างพากันร้อนรุ่มจนคิดใคร่ผูกคอตายโตทงหึงจึงคิดกำจัดลี่อีปักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายหนี้พนันหากเจ้าหนี้ตายลูกหนี้ก็ไม่ติดค้างกฎข้อนี้ทุกคนต่างรู้ดี เมื่อการลอบสังหารครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จจึงต้องมีครั้งที่2ตามมาขณะที่ลี่อีปักและเล็กเซียวหงไปพักผ่อนที่โรงอาบน้ำลี่อีปักถูกลอบวางยาพิษด้วยการแอบใส่ไว้ในผ้าขนหนูแต่ก็รอดมาได้อีกครั้งด้วยความช่วยเหลือของบุคคลปริศนาที่ส่งเสียงเตือนบุคคลปริศนาที่ส่งเสียงเตือนนั้นกลับเป็นโตทงหึงมันปรากฏตัวขึ้นและยอมรับว่าเป็นผู้บงการการลอบสังหารทั้งหมดมันบอกที่มันช่วยชีวิตลี่อีปักมันไม่ได้ต้องการให้ลี่อีปักติดหนี้บุญคุณและมันยังกล่าวย้ำว่าลี่อีปักก็ไม่ต้องสำนึกว่ามีอะไรที่ติดค้างต่อมันอีกด้วยโตทงหึงนอกจากจะไม่ต้องการชีวิตของลี่อีปักแล้วมันยังคิดขอเพิ่มเดิมพันด้วยเงิน80,000 ตำลึงรวมถึงเขตอิทธิพลทั้งหมดและอำนาจในเมืองหลวงและยังเพิ่มข้อแม้ขึ้นอีกว่าผู้แพ้จะต้องออกจากเมืองหลวงไปตลอดชีวิตขณะที่ลี่อีปักยังงงงันการปรากฏตัวของเอียบโกเซียที่โรงเตี้ยมแห่งหนึ่งก็ทำให้มันเข้าใจได้ในทันทีเอียบโกเซียปรากฏตัวขึ้นและได้เผชิญหน้ากับถังเทียนยงซึ่งเป็นน้องชายของถังเทียนนี้เอียบโกเซียได้แสดงฝีมือจัดการถังเทียนยงอย่างง่ายดายด้วยเพลงกระบี่เซียนเหินจากฟากฟ้านั่นเท่ากับพิสูจน์ว่ามันไม่ได้ถูกพิษและยังคงแข็งแกร่งเช่นเดิมคนตายต่างไม่ต้องชำระหนี้นี่คือสาเหตุว่าทำไมโตทงหึงจึงเปลี่ยนใจไม่ต้องการให้ลี่อีปักตายเดิมทีการประลองถูกกำหนดไว้ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 9บนยอดเขาจี้กิมแต่ไซมึงซวยเสาะขอเลื่อนออกไปอีก1 เดือนอย่างกระทันหันและเปลี่ยนจากยอดเขาจี้กิมมาเป็นบนยอดพระราชวังต้องห้ามในนครหลวงสาเหตุเนื่องเพราะมันเพิ่งทราบข่าวว่าภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกำลังตั้งครรภ์ก่อนหน้านั้นไซมึงซวยเสาะอาจเป็นมือกระบี่ที่เย็นชาไร้ความรู้สึกแต่บัดนี้มันกลับกลายเป็นคนมีภรรยามีบุตรมีครอบครัวกระบี่ของมันแม้ยังไร้น้ำใจแต่ตัวของมันเล่าแค่คิดถึงเรื่องนี้ฝ่ามือของลี่อีปักก็มีเหงื่อเปียกชุ่มโชกขึ้นมาแล้วไซมึงซวยเสาะเป่าหิมะแห่งหมู่บ้านหมื่นเหมยยอดมือกระบี่ผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความเด็ดขาดก่อนการต่อสู้ทุกครั้งมันจะถือศีลกินอาหารมังสวิรัติและอบร่ำร่างกายด้วยเครื่องหอมอย่างพิถีพิถันไซมึงซวยเสาะถือว่าการฆ่าคนนั้นคือพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์มันเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ในนครหลวงแต่เลือกที่จะใช้ชีวิตห่างจากความวุ่นวายและสันโดษมันตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านหมื่นเหมยใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่คบค้าผู้คนมีมิตรแท้ไม่เกิน3 คนหนึ่งในนั้นคือเล็กเซียวหงมันออกจากบ้านเพียงปีละ4 ครั้งและทุกครั้งคือการไปฆ่าคนมันฆ่าเฉพาะคนที่สมควรตายเท่านั้นมันมีหลักของตนเองชัดเจนมันฝึกกระบี่ตั้งแต่อายุ7 ปีใช้เวลา7 ปีจึงสำเร็จเพลงกระบี่มันชอบสวมชุดขาวราวหิมะยามแทงกระบี่ออกและชักกระบี่กลับมันจะเป่าลมเบาๆที่ปลายกระบี่แท้จริงที่มันเป่ามิใช่หิมะแต่เป็นโลหิตหากมันตัดสินใจจะฆ่าใครจะมีเพียง2 ทางให้เลือกเท่านั้นไม่ใช่เขาตายก็เป็นเราสิ้นไม่มีหนทางสายที่3นี่คือปรัชญาแห่งคมกระบี่ของไซมึงซวยเสาะจากวัย15 ถึง 35 ปีสังหารมามากกว่า80 คนแต่ละกระบี่จู่โจมด้วยความแน่วแน่แม้แต่ตัวเองก็ไม่อาจรั้งกระบี่กลับไซมึงซวยเสาะคือภาพตัวแทนของความเยือกเย็นและความซื่อสัตย์ต่อคำว่าเกียรติแห่งมือกระบี่เอียบโกเซียเจ้าของท่าไม้ตายเซียนเหินจากฟากฟ้ากระบี่เดียวดายผู้เย่อหยิ่งยอดมือกระบี่ผู้มีบ้านเรือนอยู่ไกลโพ้นดินแดนน้ำไหโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกมีชื่อเสียงก้องยุทธภพในฐานะเจ้าของท่าไม้ตายอันไร้เทียมทานเซียนเหินจากเหนือฟ้าเป็นหนึ่งในจอมยุทธที่ถูกยกย่องสูงสุดแห่งยุคมันชอบสวมชุดขาวมันฝึกเพลงกระบี่มาเพื่อฆ่ามันหยิ่งในศักดิ์ศรีเย็นชาและแข็งกร้าวไม่เห็นคุณค่าของชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตของผู้อื่นหรือแม้แต่ชีวิตของตนเองลงมือสังหารโดยไม่ยั้งไมตรีไม่ลังเลจิตใจเด็ดเดี่ยวโดดเดี่ยวและห่างไกลจากคำว่าเมตตาเพลงกระบี่ของมันไม่ได้เกิดจากความโกรธหรือความแค้นแต่เกิดจากความว่างเปล่าเป็นดั่งเงาที่เลือนลางแต่เมื่อเคลื่อนไหวกลับสังหารได้ดั่งเทพเจ้ามันคืออีกขั้วของกระบี่ที่แข็งกร้าวนับเป็นมือกระบี่ที่เงียบงันแต่เฉียบคมพร้อมสะบั้นทุกสิ่งที่ขวางทางแม้แต่ความผูกพันหรือชีวิตของตนเองและแล้วก็มาถึงวันที่15 เดือน 10กระบี่เดียวหยดโลหิตเซียนเหินจากฟากฟ้า
เป็นวันนัดหมายประลองกระบี่ระหว่างประมุขแห่งหมู่บ้านหมื่นเหมยไซมึงซวยเสาะและเจ้านครเมฆขาวเอียบโกเซียบนยอดพระตำหนักกิมล้วงเตยพระตำหนักสูง10 กว่าวายอดหลังคาเป็นกระเบื้องเรียบลื่นดุจกระจกและสถานที่นี้ยังเป็นที่ว่าราชการขององค์ฮ่องเต้ที่มีการดูแลรักษาการสูงสุดในแผ่นดินใต้เงาแสงจันทร์กลมโตเหนือพระตำหนักหลวงท้องฟ้าส่องสว่างราวจะมาเป็นสักขีพยานให้กับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุทธภพไซมึงซวยเสาะและเจ้านครเมฆขาวต่างยืนเผชิญหน้ากันทั้งสองต่างสวมชุดขาวบริสุทธิ์ราวหิมะใบหน้าทั้งสองปราศจากความรู้สึกแต่ทว่าแฝงด้วยประกายคมดุจกระบี่ซ่อนอยู่ในดวงตาพริบตานั้นรังสีกระบี่อันเกรี้ยวกราดพลันแผ่พุ่งแม้ยังไม่ได้ชักออกจากฝักผู้ชมรอบข้างต่างถอยห่างออกไปโดยไม่รู้ตัวเนื่องเพราะพวกมันไม่ได้น่ากลัวแค่ตอนที่กระบี่ยังถืออยู่ในมือแต่น่ากลัวด้วยมีรังสีของกระบี่แผ่พุ่งออกมาจากตัวของพวกมันเจ้านครเมฆขาวเอ่ยปากทักทายจากกันนานปีไม่ทราบสบายดีไซมึงซวยเสาะตอบเสียงราบเรียบด้วยวาสนาคุ้มครองโชคดีที่เป็นปกติสุขประโยคสนทนาที่ดูเรียบง่ายกลับแฝงไว้ด้วยแรงกดดันจากคนทั้งคู่การต่อสู้ครั้งนี้พวกมันไม่คิดจะออมมือให้แก่กันคนที่เรียนเพลงกระบี่หากได้ตายใต้คมกระบี่ของยอดฝีมือยังมีอันใดให้น่าห่วงหาอะไรแล้วทั้งคู่ก็เผยถึงที่มาของอาวุธประจำกายไซมึงซวยเสาะบอกว่ากระบี่ของมันยาว3 เชี่ย 6 นิ้วหนัก7 ชั่ง 10 ตำลึงส่วนเจ้านครเมฆขาวคือกระบี่เหล็กเย็นจากก้นทะเลคมจนตัดเส้นผมขาดขนาดยาว3 เชี่ย 3 นิ้วหนัก6 ชั่ง 4 ตำลึงนับเป็นกระบี่ดีเยี่ยมเป็นกระบี่แห่งความตายเป็นกระบี่ที่เกิดมาเพื่อสังหารแต่ก่อนที่กระบี่จะจู่โจมเข้าใส่กันไซมึงซวยเสาะกลับกล่าวขึ้นว่ารอสักครู่รออันใดเจ้านครเมฆขาวทวนคำอย่างไม่เข้าใจรอจนบาดแผลไม่หลั่งโลหิตคำพูดนั้นทำเอาเจ้านครเมฆขาวต้องก้มลงมองที่อกตนเองและทันใดนั้นเลือดสีแดงสดก็ค่อยๆซึมออกจากเสื้อขาวสะอาดของมันไซมึงซวยเสาะแค้นหัวร่อแล้วกล่าวว่ากระบี่ของเราแม้เป็นอาวุธฆ่าคนแต่ไม่ฆ่าคนที่มุ่งมั่นต้องการตายเจ้านครเมฆขาวตวาดกลับไปผู้ใดว่าเรามุ่งมั่นต้องการตายไซมึงซวยเสาะยังคงสงบนิ่งแล้วกล่าวทิ้งท้ายว่าหากท่านมิคิดใคร่ตายเราจะรอท่านอีก1 เดือนพูดจบก็หันกายพุ่งทะยานหายลับไปในความมืดเจ้านครเมฆขาวพยายามจะติดตามแต่ไม่ทันจะก้าวเท้าก็พลันอ้าปากกระอักโลหิตคำใหญ่ออกมาผู้ชมรอบข้างต่างพากันตะลึงลานศึกแห่งศตวรรษที่ใครต่อใครเฝ้ารอกลับจบลงอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดชายคนหนึ่งในฝูงชนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอีกคนถลึงตาใสแล้วถามว่าท่านหัวเราะอะไรชายที่หัวเราะตอบว่าเราหัวเราะให้กับเหล่าผู้คนที่จ่ายเงินหลายหมื่นตำลึงเพื่อซื้อตั๋วชมการต่อสู้ครั้งนี้นี่คล้ายกับกลองม้าตีล่ออยู่กลางเวทีตีรัวเร่งเร้าอยู่ครึ่งค่อนวันมิคาดพอตัวเอกเพิ่งจะออกมากลับปิดฉากลงอย่างลวกแม้แต่คนตีกระหน่ำย่ำกลองรัวม้าล่อก็ยังอดไม่ได้ต้องบังเกิดความผิดหวังขึ้นมาเช่นกันขณะที่ทุกสายตายังจับจ้องเงาร่างของไซมึงซวยเสาะที่ลับหายไปในเงามืดชั่วพริบตานั้นถังเทียนจงหนึ่งในทายาทตระกูลถังกลับพุ่งทะยานออกมาจากฝูงชนดุจสายฟ้ามันวาดฝ่ามือทั้งสองโปรยสายพิษล่าวิญญาณอาวุธลับประจำตระกูลอันเลื่องชื่อเข้าใส่เจ้านครเมฆขาวที่ยืนอยู่เพียงลำพังเจ้านครเมฆขาวพยายามจะหลบหลีกโดยใช้ท่าร่างเหยี่ยวรุ้งพลิกตัวกระโจนขึ้นกลางอากาศด้วยท่วงท่าที่คล่องแคล่วเหนือธรรมดาจนไม่น่าเชื่อว่ามันคือคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่มันช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีอาวุธลับของตระกูลถังต่อให้เป็นยอดฝีมือในระยะประชิดเช่นนี้ก็ยังยากจะหลบพ้นเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นร่างในชุดขาวของเจ้านครเมฆขาวพลันร่วงลงอย่างรุนแรงชายเสื้อสีขาวของมันเปื้อนไปด้วยคราบดำจากพิษร้ายตัวของมันกลิ้งลงตรงเบื้องหน้าของถังเทียนจงส่งเสียงครวญครางแหบพร่าว่ายาขจัดพิษรีบมอบยาขจัดพิษมาแต่ถังเทียนจงกลับตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาพี่ใหญ่และพี่รองของเราล้วนถูกท่านทำร้ายจนพิการตระกูลถังเจ็บแค้นท่านดุจมหาสมุทรตอนนี้ท่านยังต้องการยาจากเราอีกหรือเจ้านครเมฆขาวพยายามดิ้นรนสั่นศีรษะจากนั้นพลันยกมือขึ้นฉีกบางสิ่งออกจากใบหน้าถึงกับเป็นหน้ากากหนังมนุษย์ถูกลอกออกมาเบื้องหลังหน้ากากนั้นคือใบหน้าของชายแปลกหน้าหาใช่เจ้านครเมฆขาวไม่
เสียงฮือฮาระลอกใหม่ดังขึ้นทันที สายตาทุกคู่เบิกกว้างแม้แต่เล็กเซียวหงยังไม่อาจคาดคิดได้ว่าผู้ที่ประลองกับยอดฝีมืออย่างไซมึงซวยเสาะเมื่อครู่ถึงกลับเป็นตัวปลอมชายผู้นี้ใช้วิชาปลอมแปลงใบหน้าอย่างแนบเนียนสวมบทบาทเป็นเจ้านครเมฆขาวจนกระทั่งผู้ชมรอบข้างและแม้แต่ไซมึงซวยเสาะก็ยังมองไม่ออกอย่าว่าแต่เจ้านครเมฆขาวนั้นมีนิวาสถานที่อยู่ไกลถึงโพ้นทะเลในวงนักเลงน้อยคนที่เคยพบเห็นตัวจริงของมันหากไม่ใช่เพราะเหตุนี้ต่อให้คนชุดดำมีวิชาปลอมแปลงโฉมแนบเนียนปานใดก็ไม่อาจตบตายอดฝีมือมากมายปานนี้ได้ตอนนี้เจ้านครเมฆขาวตัวปลอมถูกพิษล่าวิญญาณบาดเจ็บอย่างสาหัสลิ้นแข็งจนเปล่งเสียงไม่ได้ไม่อาจจะปริปากเผยความจริงใดๆออกมาในความเงียบอันหนักอึ้งนั้นปรากฏเสียงของจอมขโมยซีคงเตี่ยแชพลันดังขึ้นพร้อมด้วยความงุนงงนี่ที่แท้เป็นเรื่องราวอันใดแม้แต่เราก็เลอะเลือนแล้วสายตาของทุกผู้คนจึงจับจ้องไปที่เล็กเซียวหงเล็กเซียวหงที่เงียบอยู่นานบัดนี้กลับเปล่งวาจาด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าท่านทราบหรือไม่ตอนนี้เจ้านครเมฆขาวอยู่ที่ใดคำถามนี้พุ่งไปยังชายที่มีฉายากระบี่ราศีหัวหน้าราชองครักษ์ผู้พิทักษ์วังหลวงโดยไม่รอให้กระบี่ราศีตอบเล็กเซียวหงก็ถามต่อตอนนี้ฮ่องเต้บรรทมแล้วหรือยังคำตอบคือใช่เพราะฮ่องเต้ทรงมีพระราชกิจมากมายจึงทรงบรรทมแต่หัวค่ำในห้องทรงพระอักษรเล็กเซียวหงไม่รอช้ารีบพุ่งตัวไปยังกระบี่ราศีแล้วกล่าวคำพูดที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงรีบนำข้าพเจ้าไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เดี๋ยวนี้เสียงตะโกนของกระบี่รุ่มรวยราชองครักษ์อีกคนดังก้องขึ้นท่านเสียสติแล้วหรือจะให้เราพาคนแปลกหน้าไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เล็กเซียวหงกลับถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้คิดให้พวกท่านโดนสั่งประหารหากแต่กำลังช่วยรักษาศีรษะพวกท่านให้คงอยู่ต่างหากคำพูดนี้ทำให้กระบี่ราศีต้องชะงักไปชั่วครู่แล้วตอบว่าเราจะเชื่อท่านอีกสักครั้งยามวิกาลดึกสงัดจันทร์เพ็ญลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้าแสงจันทร์เยือกเย็นสาดทอผ่านม่านแพรเขียวบางเบาส่องต้องแท่นบรรทมของฮ่องเต้หนุ่มพระองค์ทรงตื่นจากฝันในห้วงราตรีอันควรจะเงียบสงบกลับมีเงาร่างหนึ่งยืนแฝงกายอยู่ข้างผ้าม่านฮ่องเต้หนุ่มแม้มิใช่คนอ่อนแอแต่พระเนตรยังคงวาบไหวด้วยความระแวดระวังจากนั้นตรัสถามด้วยเสียงราบเรียบว่านั่นผู้ใดเงาร่างนั้นทูลตอบด้วยเสียงแผ่วเบาขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเฮงจงก้วงถวายน้ำชาแด่พระองค์ที่แท้เป็นขันทีชราผู้หนึ่งที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยมาแต่เดิมแม้ไม่ได้รับสั่งให้เฝ้าในราตรีนั้นแต่ก็ยังมาด้วยความเคยชินพระองค์โบกพระหัตถ์อย่างอ่อนโยนตอนนี้ไม่ต้องให้เจ้าปรนนิบัติเจ้าจงล่าถอยไปแต่เฮงจงก้วงกลับไม่ได้ถอยและไม่แม้แต่จะขยับออกไปคิ้วของฮ่องเต้ขมวดเข้าหากันรับสั่งด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่าเจ้ายังไม่ล่าถอยไปขันทีชราน้อมตัวลงก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังขอเดชะข้าพระองค์มีเรื่องกราบทูลข้าพระองค์ขอทูลเชิญพระองค์ไปพบคนผู้หนึ่งเสียงคำรามของฮ่องเต้ดังกังวานขึ้นคนผู้นี้คิดอันใดบังอาจทูลเชิญฮ่องเต้ในยามวิกาลแต่ก่อนที่พระองค์จะกริ้วไปมากกว่านั้นแสงโคม2 ดวงก็ถูกจุดขึ้นจากนอกม่านและภายใต้แสงโคมนั้นเงาร่างของบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นใบหน้าบุรุษหนุ่มผู้นั้นช่างเหมือนกับพระองค์ราวกับเงาสะท้อนในกระจกแม้แต่ฉลองพระองค์ก็ยังเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนฮ่องเต้ทรงตรัสถามคนผู้นี้คือใครเฮงจงก้วงยิ้มอย่างลี้ลับแล้วกล่าวว่าเขาคือเชื้อพระวงศ์จากวังทักษิณเป็นราชบุตรของเจ้าน้ำองเอียมีศักดิ์เป็นพระอนุชาของพระองค์ฮ่องเต้ทรงตรัสถามท่านได้รับราชองค์การให้เข้าสู่นครหลวงราชบุตรเจ้าทักษิณกล่าวว่าหามิได้เมื่อไม่ได้รับราชองค์การออกจากที่ตั้งโดยพลการทราบหรือไม่ว่ามีความผิดสถานใดราชบุตรเจ้าทักษิณก้มศีรษะต่ำลงจากนั้นเงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวว่ารู้กฎหมายแล้วยังทำผิดต้องเพิ่มโทษขึ้นอีกขั้นหนึ่งข้าแม้มีใจจะละเว้นชีวิตของพระองค์แต่จนใจที่ต้องปฏิบัติตามกฎของราชวงศ์ตอนนี้ฮ่องเต้พระองค์ได้เข้าใจแล้วว่าทั้งหมดนี้คือแผนการชิงบัลลังก์พวกเขาจะให้ชายผู้นี้สวมรอยแทนพระองค์แล้วส่งพระศพฮ่องเต้ตัวจริงกลับไปวังทักษิณในฐานะราชบุตรเจ้าทักษิณแต่ฮ่องเต้หนุ่มยังคงตั้งสติเอาไว้แล้วทรงตรัสเพียงว่าข้าเพียงต้องการรู้
พวกเจ้าคิดแผนนี้ออกมาได้อย่างไรเฮงจงก้วงตอบด้วยความภาคภูมิใจเมื่อตอนเจ้าทักษิณมายังนครหลวงท่านได้พบว่าพระองค์หน้าตาคล้ายกับราชบุตรของเขาพวกเราจึงเริ่มวางแผนนี้กันพวกเขาใช้ชื่อเสียงของยอดฝีมือแห่งยุทธภพอย่างไซมึงซวยเสาะและเจ้านครเมฆขาวเป็นสิ่งล่อใจให้เหล่าราชองครักษ์ผู้พิทักษ์วังหลวงทอดทิ้งหน้าที่เพื่อไปชมศึกประลองกระบี่บนหลังคาพระตำหนักกิมล้วงเตยปล่อยให้ราชวังตกอยู่ในอุ้งมือของคนทรยศโดยไร้การป้องกันฮ่องเต้ทรงตรัสด้วยน้ำเสียงราบเรียบนับเป็น2 ยอดมือกระบี่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆมีหน้าเล่ากระบี่ราศีและพวกจึงอดหวั่นไหวไม่ได้เฮงจงก้วงกล่าวเสริมว่าหากคนชอบเล่นหมากรุกได้ยินว่ามีมือหมากรุกชั้น1ประลองหมากรุกกันหากผู้ฝึกกระบี่ทราบว่า2 ยอดตอมกระบี่แห่งยุคนัดประลองกระบี่กันพวกมันคงไม่อาจนอนหมกตัวอยู่แต่ในห้องฮ่องเต้ยังคงตรัสด้วยน้ำเสียงราบเรียบหัวใจมนุษย์ทำจากเนื้อก็ย่อมบังเกิดความหวั่นไหวเช่นนี้ได้จากนั้นฮ่องเต้ทรงตรัสว่าแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดดีที่ข้างกายข้ายังมีคนที่ไม่หวั่นไหวอยู่อีกหลายคนสิ่งที่เฮงจงกวงและราชบุตรเจ้าทักษิณไม่อาจคาดคิดก็คือฮ่องเต้ยังมีไพ่ใบสำคัญเก็บซ่อนไว้อยู่อีกนั่นคือองครักษ์ลับทั้ง4จากตระกูลป้อมปลาบินพวกเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดผู้มีใบหน้าประหลาดพิกลแต่ทว่าเพลงกระบี่กลับสูงส่งจนเกินอย่างคาดพวกเขามีเพียง4 คนแต่กลับมีกระบี่รวมกัน7 เล่มพวกเขาคือองครักษ์พิทักษ์ฮ่องเต้แบบลับๆพวกเขาใช้วิชากระบี่7 ดาวรวมตัวกันเป็นค่ายกลสังหารที่แทบไม่มีผู้ใดรอดชีวิตไปได้หลังสิ้นเสียงรับสั่งประหารพี่น้องทั้ง4จากตระกูลป้อมปลาบินพลันขยับข้อมือประกายกระบี่ทั้ง7พุ่งเข้าโอบล้อมราชบุตรเจ้าทักษิณและขันทีเฮงจงกวงในเสี้ยววินาทีนั้นคือวาระตัดสินชีวิตของผู้ก่อกบฏขณะที่ประกายกระบี่7 สายพุ่งออกไปแต่แล้วกลับมีประกายสาย1แหวกอากาศพุ่งฉลับมาจากทางเบื้องนอกแสงเส้นเดียววาดเป็นรุ้งเหนือท้องฟ้าแทรกเข้าสู่ห้องบรรทมประกายกระบี่แวววับจนแสบตาเสียงโลหะปะทะโลหะเปรี้ยง7 ครั้งจากนั้นประกายกระบี่ทั้ง7ก็พลันแตกกระจัดกระจายราวกระจกแตกเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นและจบลงในชั่วพริบตาทุกอย่างพลันสงบทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและกระบี่เล่มหนึ่งกระบี่ที่เรียวยาวมีลวดลายโบราณสะท้อนแสงจางๆเมื่อเหลือบไปมองกระบี่ทั้ง7ของพี่น้องตระกูลป้อมปลาบินพบว่าหักสะบั้นสิ้นร่างของทั้ง4 พี่น้องก็ล้มลงตายโดยไม่มีโอกาสตอบโต้แม้แต่น้อยเมื่อหันกลับมามองร่างผู้ถือกระบี่เล่มนั้นพลันพบว่าชุดที่มันสวมใส่ขาวสะอาดราวหิมะใบหน้าของมันซีดขาวแฝงด้วยความหยิ่งยโสไม่แยแสสิ่งใดในที่สุดเจ้านครเมฆขาวก็ปรากฏตัวแล้วมันแม้ยืนอยู่ตรงนั้นแต่กลับไม่ถวายบังคมต่อองค์ฮ่องเต้ฮ่องเต้พลันตรัสว่าเจ้านครเมฆขาวเจ้านครเมฆขาวตอบเสียงเย็นชาข้าพระองค์อยู่ไกลถึงโพ้นทะเลคิดไม่ถึงยังทรงล่วงรู้ถึงพระเนตรพระกันฮ่องเต้พยักหน้าแล้วตรัสว่าเซียนเหินจากเหนือฟ้ากระบี่เดี่ยวทลาย7 ดาวเป็นเพลงกระบี่ยอดเยี่ยมจากนั้นพลันตรัสขึ้นว่าบุคคลเลอเลิศประเสริฐล้ำฉไนประพฤติเป็นโจรเจ้านครเมฆขาวตอบกลับอย่างเย่อหยิ่งข้าพระองค์ยอมรับว่าเป็นโจรแต่หากกระทำการสำเร็จก็จะได้เป็นเจ้าฮ่องเต้หนุ่มจึงตรัสอย่างเยือกเย็นโจรก็คือโจรเจ้านครเมฆขาวกล่าวขึ้นบ้างตอนนี้เจ้าไม่ใช่เจ้าแล้วโจรไม่นับเป็นโจรระหว่างเจ้ากับโจรผู้เข้มแข็งจึงได้ชัยฮ่องเต้ทรงสวนกลับน่าเสียดายที่ในมือท่านแม้มีกระบี่แต่ในใจกลับไม่มีในใจไม่มีกระบี่เจ้านครเมฆขาวย้อนถามคล้ายดั่งไม่เข้าใจใช่แล้วฮ่องเต้ตอบจิตใจเที่ยงธรรมกระบี่กล้าแข็งคนที่ประพฤติชั่วไม่มีทางที่จะมีกระบี่ในใจเจ้านครเมฆขาวสีหน้าเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำกล่าวขึ้นว่ากระบี่ในมือสามารถฆ่าคนกระบี่ในใจฆ่าได้แต่ตัวเองจากนั้นมันกัดฟันแน่นสะบัดกระบี่ขึ้นแล้วตะโกนว่าชักกระบี่ของพระองค์ออกมาแต่ฮ่องเต้กลับแย้มยิ้มตรัสว่าในมือเรามิได้ถือกระบี่เจ้านครเมฆขาวย้อนถามท่านไม่กล้ารับคำท้าเราฝึกกระบี่ฮ่องเต้ปกครองแผ่นดินด้วยปัญญาตัดสินแพ้ชนะจากระยะพันลี้ใหญ่ต้องลงมือเองคำตรัสของฮ่องเต้ทำให้เจ้านครเมฆขาวหน้าซีดพระองค์ตรัสต่ออย่างหนักแน่นข้ารับบัญชาสวรรค์มาปกครองโลกมนุษย์ท่านกล้าล่วงละเมิดหรือเฮงจงก้วงร้องตะโกนกระตุ้นเสียงดังเป็นการเร่งเร้า
ท่านหากไม่ลงมือตอนนี้ไม่นานพวกเราต่างหากที่จะเป็นฝ่ายตายเจ้านครเมฆขาวกล่าวว่าเราความจริงไม่ฆ่าคนที่ไม่มีอาวุธแต่วันนี้จะละเมิดกฎเพราะเหตุใดฮ่องเต้ทรงตรัสถามเพราะในพระหัตถ์พระองค์ไม่มีกระบี่แต่ในพระทัยกลับมีกระบี่ผู้จบเจ้านครเมฆขาวก็แทงกระบี่ออกไปแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นพลันปรากฏลมโชยพัดจากนอกหน้าต่างประกายสายหนึ่งพุ่งวาบเข้ามาที่กลางห้องขัดขวางการลงมือของเจ้านครเมฆขาวได้อย่างฉับพลันคนผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมีแต่คนผู้นี้จึงสามารถขัดขวางท่ากระบี่ของเจ้านครเมฆขาวเอาไว้ได้มีแต่คนผู้นี้จึงสามารถสร้างความแตกตื่นตระหนกแก่เจ้านครเมฆขาวได้เล็กเซียวหงเจ้านครเมฆขาวร้องโพล่งออกมามันหยุดกระบี่กลางคันกล่าวอย่างตื่นตระหนกท่านมาได้อย่างไรเล็กเซียวหงแย้มยิ้มกล่าวว่าเนื่องเพราะท่านก็มาแล้วเจ้านครเมฆขาวพลันระบายลมหายใจยาวๆออกมาแล้วกล่าวว่าเราใหญ่ต้องมาท่านก็ใหญ่ต้องมาเล็กเซียวหงทอดถอนใจกล่าวว่าท่านไม่บังควรมาข้าพเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมาน่าเสียดายที่ตอนนี้พวกเราล้วนมาแล้วเจ้านครเมฆขาวพลันตวัดมือกระบี่ของมันกลับกลายเป็นรุ้งสายยาวเหยียดพุ่งวาบออกไปนั่นคือท่าเซียนเหินจากฟากฟ้าเล็กเซียวหงขยับกายวูบหลบเลี่ยงแต่ประกายกระบี่กลับไม่ได้ตั้งใจจู่โจมใส่คนนั่นเป็นเพียงท่าหลอกล่อเจ้านครเมฆขาวพลิกตัวทะลวงหน้าต่างออกไปมันถึงกับแทงกระบี่นี้เพื่อเปิดทางหลบหนีภายใต้แสงจันทร์ที่ขาวนวลดุจม่านหมอกบดบังสายตาในเบื้องหน้าใต้เงามืดของกำแพงวังที่เงียบสงัดและเย็นเยียบกลับมีเงาร่างหนึ่งยืนสงบนิ่งอย่างไร้ซุ้มเสียงชุดที่มันสวมใส่ขาวสะอาดราวหิมะถึงแม้เจ้านครเมฆขาวจะไม่เห็นใบหน้าของคนผู้นั้นชัดเจนเห็นแค่เพียงเงาร่างเลือนรางใต้แสงจันทร์รำไรแค่นั้นก็เพียงพอให้มันรู้แล้วว่าคนผู้นี้คือใครเพราะทันใดนั้นเองเจ้านครเมฆขาวพลันรู้สึกได้ถึงแรงกดดันจากรังสีกระบี่ที่แผ่ซ่านเข้ามาเป็นพลังคุกคามที่หนักแน่นดุจขุนเขากดทับจิตใจของมันจนสั่นสะเทือนในที่สุดทั้งสองก็เผชิญหน้ากันสายตาพอประสานกันคล้ายดั่งคมอาวุธพุ่งปะทะเข้าใส่กันใบไม้ใบหนึ่งลอยล่องพลิ้วมาจนถึงหว่างกลางคนทั้งสองจากนั้นก็พลันร่วงหล่นลงหลังจากหล่นลงกระทั่งลมยังพัดไม่ขึ้นเนื่องเพราะบรรยากาศรอบข้างคล้ายมีพลังกดดันที่มองไม่เห็นชนิดหนึ่งไซมึงซวยสอบถามเอียบโกเสียว่าท่านเรียนเพลงกระบี่เจ้านครเมฆขาวกล่าวว่าตัวเราคือกระบี่อย่างนั้นท่านทราบหรือไม่ว่าแก่นแท้ของเพลงกระบี่อยู่ที่ใดท่านลองบอกมาไซมึงซวยสอเน้นเสียงว่าอยู่ที่ความสุจริตเอียบโกเสียทวนคำคล้ายดั่งไม่เข้าใจไซมึงซวยสอกล่าวต่อมีแต่ความสุจริตธรรมจึงสามารถฝึกปรือเพลงกระบี่ถึงขั้นสุดยอดคนที่ปราศจากความสุจริตใจไม่คู่ควรกับการวิจารณ์กระบี่เจ้านครเมฆขาวพลันถามว่าท่านก็เรียนเพลงกระบี่ไซมึงซวยสอตอบว่าความรู้ไม่มีขอบเขตกระบี่ยิ่งไม่มีขอบเขตจำกัดเอียบโกเสียเงียบงันเนิ่นนานจากนั้นพลันกล่าวว่าท่านเมื่อเรียนเพลงกระบี่สมควรทราบว่าคนเรียนเพลงกระบี่เพียงสุจริตต่อกระบี่ไม่สุจริตต่อคนไซมึงซวยสอถามช้าๆว่าคืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญใช่หรือไม่เจ้านครเมฆขาวตอบว่าใช่ท่านคือเจ้านครเมฆขาวใช่หรือไม่เจ้านครเมฆขาวตอบว่าใช่ไซมึงซวยสะไม่กล่าววาจาอีกคำพูดของมันกล่าวถึงที่สุดแล้วเมื่อสิ้นสุดของคำพูดคือการใช้กระบี่ที่อยู่ในมือยามนี้แสงเดือนแสงดาวต่างมีประกายจางเบาบางลงกว่าเดิมเนื่องเพราะประกายทั้งหมดในแผ่นฟ้าแผ่นดินล้วนรวมอยู่ที่กระบี่สองเล่มนี้เป็นกระบี่ที่แข็งแกร่งสองเล่มตอนนี้กระบี่ทั้งสองเล่มได้แทงออกไปพร้อมๆกันแทงเข้าใส่กันแล้วไซมึงซวยเสาะเคยเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งกระบี่ของมันคมกริบไร้ซึ่งเยื่อใยเย็นชารวดเร็วแม่นยำไม่อ่อนข้อให้ใครแต่วันนี้มันไม่ใช่ไซมึงซวยเสาะคนเดิมอีกแล้วมันมีภรรยามีบุตรมีครอบครัวมีความห่วงหาอาทรมันมีหัวใจของมนุษย์เมื่อไซมึงซวยเสาะมีความเป็นมนุษย์จะมากจะน้อยย่อมมีจุดอ่อนด้วยสาเหตุนี้เจ้านครเมฆขาวจะสังเกตเห็นและสามารถยื่นมือเข้าเกาะกลุ่มเพื่อชิงความได้เปรียบเอาไว้ได้หรือไม่สำหรับเจ้านครเมฆขาวกระบี่ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่คือชีวิตและการต่อสู้ก็คือความหมายของชีวิต
มันเกิดมาเพื่อชนะเพราะในโลกของมันไม่มีที่ให้สำหรับความพ่ายแพ้แต่ในยามนี้ต่อให้เป็นผู้ชนะมันก็รู้ดีว่าจะไม่มีวันกอบกู้เกียรติภูมิที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้อีกแล้วเมื่อสองกระบี่เริ่มร่ายรำสรรพสิ่งโดยรอบเงียบงันแม้ร่างของทั้งสองจะเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าแต่กระบี่ในมือกลับพลิกแพลงรวดเร็วดุจสายฟ้าราวกับไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพละกำลังหากแต่ขับเคลื่อนตามใจปรารถนาคนหลอมรวมกับกระบี่เป็นหนึ่งเดียวท่วงท่าที่พลิกแพลงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกวิชายุทธจะจินตนาการออกมาได้เพราะมันคือขอบเขตสูงสุดของวิชากระบี่ที่เรียกว่าการเคลื่อนไหวโดยไร้ขีดจำกัดกระบี่ทั้งสองไม่ใช่เพียงเหล็กกล้าหากแต่คือพลังที่ไม่มีแบบแผนไม่มีร่องรอยไม่มีขอบเขตจำกัดนับว่าบรรลุถึงขั้นสูงสุดของวิชากระบี่แล้วแต่หากสังเกตให้ดีกระบี่ของไซมึงซวยเสาะดูเผินๆเหมือนว่าจะคล่องแคล่วแท้ที่จริงกลับเฉื่อยชาดูแล้วไม่คล่องแคล่วปราดเปรียวเท่ากระบี่ของเจ้านครเมฆขาวกระบี่ของเจ้านครเมฆขาวคล้ายสายลมโชยพัดจากโพ้นทะเลแต่กระบี่ของไซมึงซวยเสาะคล้ายถูกผูกเอาไว้ด้วยเส้นใดที่มองไม่เห็นอยู่เส้นหนึ่งเส้นใดที่มองไม่เห็นนั้นอาจบางทีเป็นความห่วงหาอะไรต่อภรรยาของมันต่อครอบครัวของมันจวบจนบัดนี้ไซมึงซวยเสาะเพิ่งสังเกตเห็นว่ากระบี่ของมันช้ากว่าเจ้านครเมฆขาวอยู่ก้าวหนึ่งขณะที่กระบี่มันแทงใส่ทรงอกเจ้านครเมฆขาวกระบี่เจ้านครเมฆขาวจะต้องแทงทะลุคอหอยมันโดยที่มันไม่มีปัญญาหลบเลี่ยงได้แต่ใครจะคาดคิดในชั่วพริบตานั้นไซมึงซวยเสาะกลับพบว่าวิถีกระบี่ของเจ้านครเมฆขาวพลันเบี่ยงเบนไปเล็กน้อยอาจเพียงแค่1 นิ้วหรือ2 นิ้วเท่านั้นแต่ทว่าระยะห่างเพียงไม่กี่นิ้วนั้นกลับกลายเป็นเส้นบางๆที่แบ่งแยกระหว่างชีวิตกับความตายออกจากกันอย่างชัดเจนเสี้ยววินาทีที่กระบี่เบี่ยงเบนนั่นอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของโชคชะตาไปตลอดกาลความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรหรือจิตใจที่ไม่เที่ยงธรรมวิถีกระบี่พลอยเอ็นเอียงวิถีกระบี่ของเจ้านครเมฆขาวพอทิ่มแทงผิดพลาดคมกระบี่ไซมึงซวยเสาะก็แทงใส่ทรงอกเจ้านครเมฆขาวเจ้านครเมฆขาวรู้สึกได้ว่าปลายกระบี่กระทบถูกหัวใจของมันความเย็นเยือกแล่นวาบเข้าไปสู่ภายในจากนั้นมันพลันรู้สึกถึงความเจ็บปวดเจ้านครเมฆขาวตระหนักว่าความสุขทั้งชีวิตของมันกำลังจะจบสิ้นลงภายในพริบตาจบสิ้นลงใต้คมกระบี่ของไซมึงซวยเสาะแต่มันไม่ได้รู้สึกเครียดแค้นหรือหวั่นไหวแม้แต่น้อยสามารถตายใต้คมกระบี่ไซมึงซวยเสาะอย่างน้อยยังมีเกียรติกว่าตายด้วยวิธีอื่นไซมึงซวยเสาะเข้าใจความรู้สึกของมันดังนั้นตัดสินใจส่งเสริมมันด้วยการเพิ่มน้ำหนักกระบี่ให้ลึกลงไปอีกความเข้าใจเช่นนี้คือการยอมรับนับถือในฐานะวีรบุรุษที่มีต่อวีรบุรุษมีเพียงวีรบุรุษเท่านั้นที่มองเห็นหัวใจของอีกฝ่ายในห้วงสุดท้ายของชีวิตพริบตานั้นคนทั้งสองสบตากันในความเงียบเจ้านครเมฆขาวพลันระบายลมหายใจยาวๆออกมาคล้ายกับจะกล่าวว่าขอบคุณท่านแสงจันทร์เลือนลับแสงดาวดับลาแสงจากขอบฟ้าค่อยๆย้ำอรุณรุ่งของวันใหม่ใต้ฟ้าสางร่างของจอมกระบี่จากโพ้นทะเลได้ล้มลงอย่างสงบนิ่งชื่อเสียงของมันจะจางหายไปราวหมอกยามเช้าหรือไม่มีใครตอบได้เมฆขาวก้อนหนึ่งลอยจากขอบฟ้าไม่รู้ว่ามันลอยมาเพื่อรับข่าวร้ายกลับไปแจ้งยังดินแดนอันไกลโพ้นหรือมาเพื่อโค้งคำนับครั้งสุดท้ายให้แก่จอมกระบี่ผู้นี้ไซมึงซวยเสาะยืนอย่างโดดเดี่ยวบนกระบี่ของมันยังมีคราบโลหิตติดอยู่หยดหนึ่งมันเป่าโลหิตเบาๆจากนั้นแงนหน้ามองท้องฟ้าพลันบังเกิดความเปล่าเปลี่ยวอย่างบอกไม่ถูกไซมึงซวยเสาะก้มกายลงอกอุ้มซากศพเจ้านครเมฆขาวขึ้นแล้วก็เดินลับหายไปการต่อสู้ที่สถานฟ้าดินผ่านพ้นไปแล้วศัตรูที่ยิ่งใหญ่ก็เสียชีวิตใต้คมกระบี่มันแล้วชีวิตของมันต่อจากนี้ยังจะมีจุดหมายอันใดบางทีสิ่งที่เหลืออยู่อาจไม่ใช่ความภูมิใจแต่เป็นเพียงความว่างเปล่าความว่างเปล่าเดียวดายอันลึกซึ้งไซมึงซวยเสาะจะกลบฝังกระบี่ของมันเอาไว้ตลอดกาลเช่นเดียวกับที่มันกลบฝังซากศพของเจ้านครเมฆขาวเอาไว้หรือไม่ท้ายที่สุดนี้อยากจะบอกว่าในภาพยนตร์เรื่องศึกชิงเจ้าศตวรรษคุณจะได้สัมผัสกับฉากการต่อสู้อันเร้าใจที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันในทุกกระบวนท่าทุกการประลองไม่ใช่แค่ศึกของกระบี่แต่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีและจิตวิญญาณของนักสู้ความสวยงามของภาพถ่าย
รวมถึงการแสดงของนักแสดงและจังหวะการดำเนินเรื่องราวจะพาผู้ชมดำดิ่งไปสู่โลกยุทธจักรทุกท่วงท่าที่อยู่บนจอภาพยนตร์กลายเป็นตำนานที่ยังอยู่ในใจของผู้ชมตลอดมาในนิยายต้นฉบับเรื่องเล็กเซียวหงตอนสองนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ที่โกเล้งสร้างสรรค์ไว้คุณจะได้พบกับภาษาที่ลึกซึ้งงดงามราวบทกวีเรื่องราวที่ซับซ้อนค่อยๆคลี่คลายผ่านเล่ห์กลอย่างมีเสน่ห์และเต็มไปด้วยปริศนาในทุกบรรทัดมีปรัชญาซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาชีวิตความรักความตายและคำถามที่ชวนให้เราขบคิดเพื่อค้นหาคำตอบรับรองว่าสนุกจนทำให้คุณอ่านแล้ววางไม่ลงเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าในคลิปนี้เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะทั้งในภาพยนตร์เรื่องศึกชิงเจ้าศตวรรษและในนิยายต้นฉบับสองนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของโกเล้งยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่ทั้งเข้มข้นลุ่มลึกและเปี่ยมชั้นเชิงเบื้องหลังการประลองกระบี่อันดุเดือดยังมีปริศนาซ่อนอยู่ทุกคำพูดทุกฉากการต่อสู้ผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความระทึกความสงสัยและการสืบเสาะไขคดีสอดแทรกไว้ด้วยปรัชญาชีวิตความรักความสูญเสียและการให้อภัยไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันทางอารมณ์หรือการช่วงชิงกันด้วยสติปัญญาทุกตัวละครล้วนมีบาดแผลในใจและจุดยืนของตนแต่กลับต้องมาพบกันในจุดที่เรียกว่าโชคชะตาหากคุณชื่นชอบภาพยนตร์กำลังภายในที่มีมากกว่าแค่การฟาดฟันทวินหาความงามของภาษาความซับซ้อนของอารมณ์และบทสรุปที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยคำว่าแพ้หรือชนะภาพยนตร์และนิยายเรื่องนี้คือสมบัติที่ควรค่าแก่การชมและการอ่านอย่างแท้จริงและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังsilence. Two shadows dance with deadly grace. No hate, no fear, just honor's guidance. In every move, a sacred trace. They stood not as enemies, but fate's design. Drawn to a truth beyond the line. One carried guilt, one sought the light. Yet both upheld what's just and right. I saw a mask behind the mask, truth inside the lies. Palaces built on secrets, ruled by shadow ties. The duel was a curtain, hiding hands that kill. But steel met steel, 'cause some hearts still will. Not every blade cuts, some just reflect the flame. Not every man bleeds, some just bear the name.